ในวิดีโอนี้นะครับเรายังคงเรียนรู้เกี่ยวกับการหาค่าความเชื่อมั่นนะครับเพราะว่าความเชื่อมั่นเนี่ยเรายังถือว่าเป็นคุณภาพของเครื่องมือที่สำคัญและก็สำคัญมากด้วยนะครับเพราะว่าความเชื่อมั่นเนี่ยถือว่าถ้าเครื่องมือไหนมีค่าความเชื่อมั่นสูงแสดงว่ามีความคงเส้นคงวานะครับมีความชัดเจนไม่เปลี่ยนแปลงไปมามันเหมือนตาช่างนะครับที่มีความเป็นมาตรฐานวัดผลกี่ครั้งนะครับช่างกี่ครั้งนะครับครั้งแรกเป็นอย่างไรครั้งต่อมาก็ต้องได้ค่าเท่าเดิมหรืออย่างน้อยก็ต้องใกล้เคียงกับของเดิมนะครับที่วัดผ่านไปเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จะเป็นการหาค่าความเชื่อมั่นอีกวิธีหนึ่งคือวิธีของคอนบาร์นะครับอันนี้หลายคนคงจะคุ้นเคยกับคอนบาร์นะครับถ้าเรียนมาทางด้านการศึกษาทางด้านการวัดและประเมินผลนะครับทีนี้คอนบาร์เนี่ยวิธีการของคอนบาร์เนี่ยนะครับก็จะมีความแตกต่างจากการหาค่าความเชื่อมั่นจาก KR20 KR21 นะครับซึ่ง KR20 KR21 เนี่ยเงื่อนไขสำคัญก็คือต้องมีความเวลาตรวจให้คะแนนนะครับต้องเป็นการตรวจให้คะแนนแบบตัวถูกให้1ผิดให้0นะครับแต่คอนบาร์กเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเพราะมองว่านอกจากข้อสอบที่มันมีการตรวจข้อสอบแบบถูกให้1และผิดให้0เนี่ยนะครับมันก็จะมีแบบอื่นเช่นข้อสอบอัตนัยก็ไม่จำเป็นต้องเป็น1 0นะครับจะเป็น10เป็น8นะครับหรือจะเป็นการสร้างแบบสอบถามที่เป็นสเกล3-2-1หรือ5-4-3-2-1ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะอำนวยความสะดวกในการที่จะหาค่าความเชื่อมั่นของเครื่องมือวัดประเภทที่เป็นลักษณะของข้อสอบอัตนัยหรือจะเป็นแบบสอบถามก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับการหาค่าความเชื่อมั่นของเครื่องมือที่ไม่ใช่ข้อสอบแบบตอบถูกให้1ตอบผิดให้0นะครับทีนี้สูตรของการหาค่าความเชื่อมั่นโดยวิธีของคอนบาร์กเนี่ยลักษณะถ้าดูตามโจทย์ดูตามสูตรแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีความแตกต่างจาก KR20 KR21 นะครับแต่ว่าถ้าดูลึกๆนะครับก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ในส่วนของสิ่งที่มาเพิ่มก็คือความแปรปรวนของข้อสอบปลายข้อนะครับลองดูนะครับสัญลักษณ์ก็คือตัวอัลฟาเนี่ยเราก็จะแทนสัมประสิทธิ์ความเชื่อมั่นของแบบทดสอบนะครับ K ก็คงยังคงเหมือนเดิมก็คือจำนวนข้อสอบนะครับที่เราใช้ในการสอบนะครับเพราะฉะนั้น K ส่วน K ลบ1เนี่ยง่ายเลยนะครับมีข้อสอบกี่ข้อข้างล่างก็คือจำนวนข้อสอบข้อนั้นจำนวนข้อสอบจำนวนนั้นลบกับ1นะครับสิ่งที่เราต้องหาเพิ่มหน่อยก็คือความแปรปรวนรายข้อก็คือ SI กำลัง2นะครับส่วนด้วย ST กำลัง2ก็คือความแปรปรวนของข้อสอบทั้งฉบับนะครับอันนี้เดี๋ยวเราลองไปฝึกการคำนวณกันดูนะครับลองสมมุติตัวอย่างนะครับตัวอย่างของการเอาข้อสอบนะครับที่เป็นข้อสอบในลักษณะที่สมมุติแล้วกันนะครับว่านี่คือข้อสอบอัตนัยคะแนนเต็ม10นะครับแล้วก็มีการเอาไป try out กับกลุ่มที่มีลักษณะใกล้เคียงกับกลุ่มนักเรียนของเราที่เราต้องใช้ข้อสอบนี้ในการประเมินจริงนะครับเอาไป try out มา30คนนะครับมี30คนลักษณะของข้อสอบนะครับเวลาที่เราจะกรอกผลจากการได้ผลจากการสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับตาราง Excel นะครับกรอกเข้าไปใน Excel เนี่ย Excel ผมยังย้ำว่า Excel อำนวยความสะดวกให้เรามากในการคำนวณนะครับลักษณะของการกรอกข้อมูลนะครับคอลัมน์แรกก็จะเป็นจำนวนคนจำนวนนักเรียนนะครับหรือจะเป็นชื่อนักเรียนแต่ละคนก็ได้หรือจะเป็นเลขที่ก็ได้นะครับส่วนในคอลัมน์ต่อมาก็จะเป็นจำนวนข้อเป็นข้อนะครับเราก็จะกรอกข้อมูลลงไปเลยครับว่านักเรียนคนที่1หรือเด็กชายคนนี้ได้คะแนนข้อ1เท่าไหร่ข้อ2เท่าไหร่ข้อ3เท่าไหร่จนถึงข้อที่20นะครับก็เรื่อยๆไปจนถึงคนที่30ว่าได้คะแนนเท่าไหร่นะครับก็คำนวณกรอกข้อมูลลงไปเบื้องต้นนะครับถ้าเรามาพิจารณาตามสูตรหลังจากที่กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับพิจารณาตามสูตรเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่เราต้องหาจากการที่เรากรอกข้อมูลเรียบร้อยเบื้องต้นไปแล้วเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญจำเป็นที่เราต้องหาเลยก็คือเรื่องของค่าความแปรปรวนรวมกับค่าความแปรปรวนรายข้อนะครับทั้งนั้นเดี๋ยวมาหาค่าความแปรปรวนรวมทั้งฉบับกันก่อนนะครับวิธีการคล้ายๆกันนะครับเหมือนกันเลยกับการหา KR20 KR21 นะครับก็คือเราเอาแต่ละคนมาหาคะแนนรวมนะครับคะแนนรวมก็ไม่ยากเนาะก็คือ sum นั่นเองนะครับกด sum นะครับ
กด Double Click หรือกดโอเคได้เลยนะครับตรวจสอบทุกครั้งนะครับเมื่อมีกล่องข้อความหรือ Pop up ขึ้นมาว่าเขาใช้เซลล์ไหนมาคำนวณให้กับเรานะครับเขาเริ่มที่เซลล์ A2 แต่ในความเป็นจริงของเราเริ่มที่ B2 เราก็ต้องเปลี่ยน A เป็น B นะครับโอเคเมื่อได้แล้วกดโอเคครับผมกดโอเคเนาะเราก็จะได้ผลรวมของคนที่1นะครับเราอยากได้ผลรวมของทุกคนเพราะฉะนั้นกดลากเลยครับ Copy Cell นะครับเมาส์ไปไว้ด้านล่างขวามือนะครับแล้วก็กดลากเพื่อจะ Copy Cell ทั้งหมด Copy สูตรนะครับเราก็จะได้ผลรวมของคะแนนรวมของแต่ละคนเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปเราก็จะมาหาค่าความแปรปรวนรวมนะครับทั้งฉบับเลยนะครับผมแทนด้วยสัญลักษณ์st กำลังสองเอาไว้มุมขวาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะหาค่าให้ใส่ตรงนี้ไว้เป็นความแปรปรวนรวมนะครับจำได้ไหมครับการหาค่าความแปรปรวนรวมสูตรว่ายังไงเอ่ยจำสูตรไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าต้องสามารถจำได้ว่าเราจะไปเอาสูตรมาจากฟังก์ชันได้อย่างไรนะครับไปที่ปุ่มฟังก์ชันครับเรากดเลือกเลยนะครับเวลาพูดถึงความแปรปรวนนะครับความแปรปรวนเนี่ยจริงๆในฟังก์ชันในสูตรเนี่ยนะครับจะมีความแปรปรวนอยู่2ตัวก็คือความแปรปรวนที่เป็นของประชากรกับของกลุ่มตัวอย่างนะครับในที่นี้เราใช้ตามความเป็นจริงก็คือเราสุ่มตัวอย่างมาเพื่อจะใช้ในการทดลองแบบทดสอบนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกค่าที่เป็น VRS นะครับจุด S นี่ก็คือ sample นะครับก็คือกลุ่มตัวอย่างของเรานะครับVAR นี่ก็คือ variance นะครับก็คือความแปรปรวนนะครับdouble click ไปครับผมตรวจสอบนะครับเราจะใช้เซลล์ไหนถึงเซลล์ไหนเราบอกว่าเราจะหาค่าความแปรปรวนรวมทั้งฉบับนะครับก็คือเริ่มที่ V2 จนไปถึง V31 นะครับเพราะฉะนั้นในกล่องข้อความถูกไหม V2 ถึง V31 ถูกต้องเรียบร้อยนะครับเราก็กดโอเคได้เลยครับได้คำตอบแล้วเรียบร้อยว่าความแปรปรวนรวมนะครับของข้อสอบทั้งฉบับก็มีค่าเท่ากับ664.41นะครับอยากได้ทศนิยม2ตำแหน่งก็2ตำแหน่งนะครับโดยส่วนใหญ่เราใช้2ตำแหน่งแต่ถ้าจะเพิ่มจะลดนะครับก็ดูตรงเมนูข้างบนเนาะที่เป็นการเพิ่มลดทศนิยมนะครับโอเคครับอันนี้ได้ภาพรวมของความแปรปรวนรวมทั้งฉบับนะครับต่อไปเราต้องมาหาค่าความแปรปรวนรวมรายข้อนะครับใช้วิธีการเดียวกันนะครับแต่ทีนี้เราจะมาพิจารณาทีละข้อนะครับว่าความแปรปรวนรวมควรจะต้องเป็นเท่าไหร่ในแต่ละข้อนะครับก็คือใช้สูตรเหมือนเดิมครับผมไปที่ปุ่มฟังก์ชันนะครับปุ่มฟังก์ชันนะไปที่ค่าความแปรปรวนนะครับความแปรปรวนเป็นเท่าไหร่กดดับเบิลคลิกได้เลยนะครับหรือจะกดโอเคได้เลยนะครับยังจำได้ใช่ไหมว่าเวลาถ้าสมมตินะครับว่าในกรอบselect a function มันไม่ขึ้นสูตรความแปรปรวนมาถ้าเราจำชื่อความแปรปรวนได้นะครับเราก็แค่พิมพ์ลงไปแค่นั้นเองนะครับตรงช่อง search for a function นะครับผมลองพิมพ์ดูนะ VAR นะครับลองพิมพ์ VAR ก่อนเห็นไหมครับ VAR จะมี VAR จุด T กับจุด S นะครับเราต้องใช้จุด S นะเพราะว่าเราใช้กลุ่มตัวอย่างนะครับโอเคตรวจสอบที่ครับ B2 จนถึง B31 ถูกต้องนะถูกต้องกดโอเคเลยครับผมแสดงว่าข้อที่1ความแปรปรวนได้ค่าเท่ากับ 4.41 นะครับข้ออื่นๆแล้วก็ใช้วิธีการ copy นะครับ copy สู่ copy cell ได้เลยครับแล้วก็ลากยาวจนไปถึงข้อที่20นะครับเรามี20ข้อได้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ค่าความแปรปรวนรวมเราได้ค่าความแปรปรวนทั้งฉบับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาคำนวณหาค่าความเชื่อมั่นโดยใช้วิธีของ Convar ในวิดีโอถัดไปนะครับ